สถาบันวัคซีนแห่งชาติแจ้งแล้วปมวัคซีนแอสตรายอมรับเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันจริงแต่ไม่ใช่ข้อมูลใหม่WHOออกคำเตือนเป็นระยะบริษัทก็มีเอกสารข้อควรระวังชี้ภาวะนี้พบน้อยมากในประเทศไทย1 ใน 10 ล้านคน2 พฤษภาคม 2567 สถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ออกเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องภาวะลิ่มเลือดร่วมกับภาวะเกล็ดเลือดต่ำภายหลังการได้รับวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาโดยระบุรายละเอียดว่าตามที่มีการเผยแพร่ข่าวในประเด็นบริษัทแอสตราเซเนกายอมรับว่าวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทอาจทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดร่วมกับภาวะเกล็ดเลือดต่ำหรือ TTS ซึ่งอาจทำให้เกิดความกังวลใจของประชาชนได้นั้นสถาบันวัคซีนแห่งชาติรับทราบข้อกังวลดังกล่าวแล้วและขอให้ข้อมูลดังนี้ 1. ข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลใหม่แต่เป็นข้อมูลที่ได้รับจากการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบตั้งแต่เมื่อเริ่มมีการใช้วัคซีนโควิด -19 ชนิดไวรัสเวกเตอร์ของบริษัทแอสตราเซเนกาในวงกว้างซึ่งจากข้อมูลทั่วโลกพบว่าภาวะ TTS ที่เกิดขึ้นภายหลังจากการได้รับวัคซีนโควิด -19 เป็นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่พบได้น้อยมากโดยรายงานการเกิดภาวะ TTS ภายหลังการฉีดวัคซีนส่วนใหญ่มาจากสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรปและจากการรายงานทั่วโลกพบว่าอุบัติการของภาวะ TTS ภายหลังการฉีดวัคซีนมีความแตกต่างทางภูมิศาสตร์อย่างมากโดยมีรายงานน้อยมากที่มาจากประเทศนอกยุโรปจากข้อมูลของสหราชอาณาจักรณวันที่ 14 มิถุนายน 2564 และสหภาพยุโรปคาดการณ์ว่าความเสี่ยงในการเกิด TTS ของประชากรในภูมิภาคอยู่ที่ประมาณ1รายต่อ 100,000 ประชากรในขณะที่ฐานข้อมูลความปลอดภัยระดับโลกของบริษัทแอสตราเซเนกาพบว่าอัตราการรายงาน TTS ต่อประชากร1ล้านรายอยู่ระหว่าง 0.2 ในประเทศแถบเอเชียและบราซิลถึง 17.6 ในกลุ่มประเทศนอร์ดิกสำหรับประเทศไทยมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาทั้งหมด48,730,984 โดสพบผู้สงสัยหรือยืนยันภาวะลิ่มเลือดอุดตันร่วมกับเกล็ดเลือดต่ำจำนวน7รายอัตราการเกิดภาวะ TTS เท่ากับ 0.014 ต่อ 100,000 ประชากรหรือจะพบผู้มีภาวะนี้ได้1รายในผู้ได้รับวัคซีนจำนวน10ล้านคน 2. ภาวะ TTS ที่เกิดขึ้นภายหลังจากการได้รับวัคซีนส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นภายใน 3-21 วันแรกหลังจากได้รับวัคซีนซึ่งมักพบภายหลังการฉีดวัคซีนเข็มแรกมากกว่าเข็มที่ 2และพบในคนอายุน้อยมากกว่าผู้สูงอายุทั้งนี้ข้อมูลความเสี่ยงภาวะดังกล่าวได้ถูกเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยาของวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาในหัวข้อคำเตือนพิเศษและข้อควรระวังในการใช้ยาตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2564 ภายหลังจากที่มีข้อมูลการใช้วัคซีนเป็นวงกว้างมากขึ้นทำให้หลังจากนั้นสามารถติดตามเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์ดังกล่าวที่อาจเกิดขึ้นภายหลังการฉีดวัคซีนและสามารถให้การรักษาได้อย่างเหมาะสม 3. ความเสี่ยงของการเกิดภาวะ TTS ภายหลังจากการป่วยด้วยโควิด -19 สูงกว่าความเสี่ยงที่เกิดจากการได้รับวัคซีนโควิด -19 หลายเท่าจากการเก็บข้อมูลในอังกฤษซึ่งมีประชาชนจำนวน 19,608,008 คนที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาเป็นโดสแรกกับกลุ่มประชาชนที่มีผลบวกในการตรวจการติดเชื้อซาร์โควิดจำนวน 1,758,095 คน 4. องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ออกเอกสารคำแนะนำสำหรับการใช้วัคซีนโควิด -19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 และได้ปรับคำแนะนำอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเมื่อมีข้อมูลภายหลังการใช้ที่มากขึ้นโดยปรับปรุงคำแนะนำล่าสุดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 มีใจความสำคัญเกี่ยวกับประเด็น TTS ที่เกิดภายหลังจากได้รับวัคซีนโควิด -19 ชนิดไวรัสเวกเตอร์ของบริษัทดังนี้ในประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง
ประโยชน์ของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคมีมากกว่าความเสี่ยงอย่างมากอย่างไรก็ตามการประเมินประโยชน์และความเสี่ยงอาจแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศทั้งนี้แต่ละประเทศควรพิจารณาสถานการณ์ทางระบาดวิทยาความเสี่ยงในระดับบุคคลและประชากรความพร้อมของวัคซีนชนิดอื่นๆและทางเลือกสำหรับการลดความเสี่ยง 5. ปัจจุบันประเทศไทยไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ชนิดไวรัสเวกเตอร์ของบริษัทแอสตราเซเนกาแล้วเมื่อพิจารณาจากข้อมูลข้างต้นพบว่าความเสี่ยงของการเกิดภาวะ TTS เป็นผลมาจากการป่วยด้วยโควิด -19 มีอุบัติการสูงกว่าภายหลังการฉีดวัคซีนโควิด -19 ชนิดไวรัสเวกเตอร์ของแอสตราเซเนกาอย่างมากและทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยมีระบบกำกับดูแลความปลอดภัยของการใช้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการฉีดวัคซีนมากกว่าความเสี่ยงที่ได้รับอย่างดีที่สุดอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่รุนแรงภายหลังจากการได้รับวัคซีนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่จะมีการควบคุมให้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยที่สุดก่อนการพิจารณาอนุญาตให้ใช้วัคซีนในวงกว้างขอให้ประชาชนคลายความกังวลใจทั้งนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมสถาบันวัคซีนแห่งชาติจะทำการอัปเดตข้อมูลให้ทราบเป็นระยะ